และนี่ก็คือน้องหมาของผมจริงไหมน้องหมาน้อยของผมชื่อแร็คคูนเนี่ยมันเหมือนแร็คคูนดีจริงไหมเจ้าหมาเนี่ยเป็นหมามีหน้าที่อ้อนวอนไหนข้าวครับหิวข้าวแล้วครับตังอะนะครับนี่นะครับหมาผมอย่ากัดสิจะเล่นนะจูเน่อู้แตะมือแตะอย่าเล่นอย่างนั้นข้าพเจ้าไม่อยากโดนกินข้าน้อยไม่อยากโดนกินอยากกระจี้โอ้ยเราเป็นแต๋วแตกไม่ได้ให้เขาดูอีกนิดแตะมือชิงโลกกำลังโลกมันก็ต้องบังได้แล้วเจ้ามนุษย์มาให้ข้ากัดซะดีๆเป็นหมามีหน้าที่อ้อนวอนขอข้าวล่ะไอสัตว์กูจะดินข้าวข้าวกินผ้าผมแทนก็ได้งับอร่อยเหาะ